หลังนะระวังเขาหักหลังนะถ้าเราอยู่วันนี้ไม่ได้ยิงกันหรอกปะแลกไปเลยไม่ต้อง3 ชีวิตพี่แอนลุยลงลุยเลยฮะม็อกข้างหน้าเลยอ่ะฮะ11เห็นไหมพี่หมอกก็ยิงมาพี่เต้ยเปิดกล้องอ่ะข้างหน้าเลยพี่อาร์ตข้างหน้าเลยอ่ะ17 นาฬิกา11 กับ 10 นาฬิกากระสุนนี่บินเฉียดหัวเสียงอะไรอ่ะอ๋อควันธงเขียวนี่อะไรนะเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
พี่ธงเขียวข้างหน้าเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ออนทัวร์หรือเปล่าดิไม่ใช่ดิสีเขียวดิผมจะลงข้างล่างนะครับ ลงเลยข้างพวกพี่เซนลงก่อนเลยพี่เซนไม่ก็ได้เราก็ลงไปข้างล่างไงลงไปยิงข้างล่างดีกว่า10 นาฬิกาพี่เซนต่ำๆดิพี่เซนจะยืนดิ12 นาฬิกา 20 เมตรฮะฮะเรียกดิพวกเราหรือพวกเขาพี่เซนเอาอีกแล้วพี่เสริมแน่เลยพี่แวนอยู่ข้างบนไม่เหรอ
ข้างล่างรู้แล้วอยู่ดักรออยู่เนี่ยลงเต้ยลงเลยพี่เต้ยลงข้างล่างสีส้มลงเลยเฮ้ยพี่เฮ้ยธงส้มหอส้มลงพี่เต้ยลงบอกรอด้วยบอกรอด้วยข้างล่างยิงกันมันครับพวกเราเขาไปไหนไม่บอกเขารอเครื่องบินหยุดก่อนเครื่องบินเริ่มเอาเลยเนี่ยเราเดินไปกับส้มก็ได้แล้วเนี่ยเราก็ลงไปเสริมเขาดิที่หนึ่งบอกอยู่ขวาพี่เต้ยออกขวาเลยเราฝั่งเราที่หนึ่งปลา
เราออกไปกลางถนนเลยไหมเฮ้ยเห็นกระเป๋าฝั่งนู้นสีอะไรวะเฮ้ยกระเป๋าโดนพี่เป๋าเขามีคนมาเอาแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วเขาวิ่งถอยไปแล้วนู่นเขาวิ่งถอยไปแล้วเห็นปะนั่นน่ะเห็นปะพี่เต้ยเราขึ้นแรกกลางไหมมาดิไม่เดี๋ยวผมไปกับพี่เต้ยก็ได้เดี๋ยวผมไปเดินไปลอกก่อนแล้วกันกระเป๋าอยู่นู่นกระเป๋าเราอ่ะอ๋อเขาวิ่งเอาไปแล้วนู่นน่ะข้างหน้าเราเลยอ่ะนู่นน่ะ11 นาฬิกาเห็นว่าวิ่งอยู่อ่ะนั่นแหละประมาณ 3-4 คนได้มีกระเป๋านั่นน่ะฮะขึ้นปะขึ้นดิได้แต่ครับไปไหนครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวรอผมวิ่งไปให้วิ่งมาแตะครับครับสี่ครับอ๋อครับอ๋อ